Let's start with two vital premises that we need to know about leadership in network marketing. ก็ต้องขอพูดถึงนะครับสองสิ่งที่สำคัญมากๆครับในการเกี่ยวกับผู้นำนะครับในธุรกิจเครือข่าย And some of you, if you just learn these two things, it'll be the biggest breakthrough of the whole weekend for you. ต้องบอกว่าแค่คุณเรียนรู้แค่2อย่างนี้นะครับจะเป็นสุดสัปดาห์ที่อัศจรรย์สำหรับคุณมากๆเลย Alright, so here's premise number 1. ครับข้อแรกครับ Everyone is not a leader. พวกคุณทุกคนไม่ใช่ผู้นำ Everyone is not a leader. พวกคุณทุกคนไม่ใช่ผู้นำ Now we like to think everybody's a leader. คุณอาจจะคิดว่าในห้องนี้มีแต่ผู้นำไปหมดเลย What happens when your sponsor comes to town? You bring all your group over and you say, hey, or Chris comes to town and he's going to do an event. We say, hey Chris, I want you to meet all my leaders. แต่เวลาที่ผู้นำบางคนนะครับไปในจุดที่คุณอยู่นะครับในเมืองที่คุณอยู่คุณก็บอกเอ้ยทุกคนมาเลยเนี่ยครับคนนี้มาที่เมืองเรา But they're not all leaders. แต่ว่าพวกเขาไม่ใช่ผู้นำ And here's premise number 2, which is even more important. แต่ว่าข้อ2นี่สำคัญกว่านั้นอีก Thank you very much. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Premise number 2, when you ask everyone to lead, no one does. ต้องบอกว่าถ้าคุณไปถามให้ใครบางคนนะครับลุกขึ้นเป็นผู้นำนะครับก็ไม่มีใครอยากจะขึ้นมานำนะฮะ It's like if there's an emergency, if somebody was having a heart attack here, and I said, hey, call an ambulance. Nobody would call an ambulance because everybody thinks everyone else is calling an ambulance. ก็ต้องบอกว่าถ้ามีใครบางคนล้มลงตรงนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยโทรเรียกรถพยาบาลเร็วนะครับก็จะไม่มีใครสักคนโทรเพราะว่ามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวคนอื่นก็โทร Studies have shown this actually happens. Everybody watches and everyone thinks everyone else did it. ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับมีการศึกษากันมาแล้วนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับไม่มีใครโทรเรียกรถพยาบาลเลย So same thing. If there really was an emergency, you look for one person with a cell phone and say, you call an ambulance. ก็ถ้ามีใครเกิดล้มลงไปเป็นโรคหัวใจขึ้นมาครับเราก็ต้องชี้ไปเลยครับว่าคุณนั่นแหละโทรหารถพยาบาลเลย So when you have your whole group there for your training, and you say, here's what you all have to do because you're leaders, no one does it. ก็ถ้ามีคนมากมายอยู่ในห้องแบบนี้นะครับเราต้องบอกว่าเทรนนิ่งเข้าไปว่านะครับพวกคุณทุกคนเป็นผู้นำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเป็นเลย In an average group of 100 people, 3 to 5 of them are leaders. ก็ในคนประมาณ100คนนะครับจะมีแค่ 3-5 คนเท่านั้นครับที่เป็นผู้นำจริงๆ 3 to 5% of the people are natural leaders or inclined to become leaders. คน 3-5% จากคนทั้งหมดนะครับเป็นผู้นำโดยธรรมชาติหรือไม่ก็เขาพยายามที่จะเป็นผู้นำ Now, when you create a leadership track and you provide leadership opportunities, I believe you can grow that number to about 10%. แต่ว่าถ้าคุณสามารถนะครับสร้างลู่ทางในการสร้างผู้นำนะครับแล้วคุณก็ให้ผู้คนของคุณนะครับเข้าไปในลู่ทางนั้นผมเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างผู้นำได้ถึง 10% And when you try to push leadership strategies on the whole 100%, you drive away most of your people. แล้วต้องบอกว่าถ้าคุณพยายามนะครับให้คนทุกคนของคุณเป็นผู้นำนะครับคุณกำลังพยายามผลักให้เขาหนีจากคุณไป And if you really get this insight, this can be the biggest breakthrough you've ever had. แล้วถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลยทีเดียว Because now you know how to work with your team. เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเราต้องไปทำงานกับทีม Because the key to being a top leader is knowing your team. ก็กุญแจสำคัญนะครับที่เราจะเป็นผู้นำระดับสูงได้ก็คือเรารู้ว่าเราจะทำยังไงกับทีมงานของเรา You have 2 parts of the team. เราก็มี2 ส่วนนะครับในเรื่องของทีม You have the infantry and you have the officers. ก็เรามี Infantry, the ground troops, or the army troops, เรา the ก็มีนะครับ soldiers. ผู้นำระดับล่างนะครับที่จะออกไปลุยงานนะครับแล้วเราก็มี
ในเรื่องของ back office So let's talk about who your infantry is. ก็มาพูดถึงคนที่จะเป็นตัวรุกนะครับเหมือนทหารราบที่จะออกไปลุยนะฮะ That's your customers, your retailers, and your part-time casual builders. ก็คือลูกค้านะครับ retail customer นะครับหรือว่า prefer customer แล้วก็คนที่ทำงานเป็น part time And that's 90% or more of your organization. นั่นคือคนจำนวน90หรือมากกว่า 90% หรือมากกว่าในองค์กรของคุณนะครับ And then you have your officers, the people who really want to be leaders. And that's going to be 10% or less of your current team. นะครับแล้วส่วนที่เหลือครับก็เหมือนเป็นนายทหารนะครับที่ต้องการจะขึ้นมาเป็นผู้นำระดับสูงๆต่อไป And when you try to shove leadership strategies down the throat of the whole team, you're alienating at least 90% of your people and driving them away out of the business. แต่ถ้าคุณพยายามจะทำให้ทุกคนในทีมเป็นผู้นำนะครับคุณกำลังจะเสียเขาไปทั้งหมด So let's talk about the 4 levels. What are they? เอาละครับมาพูดถึง leadership นะครับ4ระดับของผู้นำนะครับ